พลังแห่งความรู้สึกตัวทำให้ค้นพบความสงบในท่ามกลางชีวิตที่วุ่นวายสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้อยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากใกล้จนหลายคนมองข้ามนั่นคือเรื่องของความรู้สึกตัว 1. ชีวิตที่วุ่นวายเพราะใจไม่อยู่กับปัจจุบันขณะในโลกปัจจุบันเราตื่นมาก็รีบทำงานก็รีบกินข้าวก็รีบแม้แต่พักผ่อนใจก็ยังไม่พักกายอยู่ที่หนึ่งแต่ใจกลับไปอยู่อีกที่หนึ่งบางทีก็ไปอยู่กับเรื่องอดีตบางทีก็วิ่งไปกังวลกับอนาคตพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าใจที่ไม่ได้รับการฝึกย่อมนำทุกข์มาให้ตนเองความวุ่นวายที่แท้จริงจึงไม่ใช่เพราะงานเยอะไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนเร็วแต่เพราะใจเผลอหลงอยู่ตลอดเวลา 2. ความรู้สึกตัวคืออะไรตามพุทธศาสนาในทางพุทธศาสนาความรู้สึกตัวเรียกว่าสติสติไม่ใช่การบังคับใจให้นิ่งไม่ใช่การหนีปัญหาแต่คือรู้ตามความเป็นจริงรู้ว่ากำลังคิดก็แค่รู้รู้ว่ากำลังกังวลก็แค่รู้รู้ว่ากำลังเหนื่อยก็แค่รู้ไม่ต้องผลักไซไม่ต้องดึงไว้ไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดีพระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อมีสติความหลงย่อมไม่ครอบงำทันทีที่เรารู้สึกตัวความทุกข์จะไม่หายไปหมดในทันทีแต่เราจะไม่จมอยู่กับมัน 3. เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจาก3 สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือความอยากความไม่อยากความหลงเมื่อเรามีสติเราจะเริ่มเห็นว่าความคิดก็แค่ความคิดอารมณ์ก็แค่สิ่งที่เกิดแล้วดับเราไม่ต้องเชื่อทุกความคิดไม่ก็ไหลไปกับทุกอารมณ์เหมือนเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำเห็นกระแสน้ำไหลผ่านแต่เราไม่ต้องกระโดดลงไปในน้ำทุกสายนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความสงบสงบจากการไม่หลงตามใจ 4. ฝึกความรู้สึกตัวในชีวิตที่วุ่นวายได้อย่างไรหลายคนคิดว่าต้องรอให้ว่างต้องไปวัดต้องนั่งสมาธินานๆแต่พระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวันเราฝึกสติได้ทันทีเช่นเดินรู้ว่ากำลังเดินกินรู้ว่ากำลังกินหายใจรู้ว่ากำลังหายใจไม่ต้องพิเศษไม่ต้องสมบูรณ์ขอแค่รู้ทันที่ใจเผลอแม้เผลอวันละ100 ครั้งรู้ทันได้สักครั้งนั่นคือความก้าวหน้าแล้ว 5. เมื่อมีสติชีวิตจะเปลี่ยนอย่างไรเมื่อฝึกความรู้สึกตัวต่อเนื่องเราจะเริ่มเห็นว่าใจไม่ฟุ้งง่ายเหมือนเดิมโกรธช้าลงทุกข์สั้นลงมีพื้นที่ว่างในใจมากขึ้นไม่ได้แปลว่าปัญหาหายไปหมดแต่ใจเรามีพลังพอจะอยู่กับมันได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีสติย่อมถึงความเกษมจากเครื่องร้อยรัดความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหาแต่เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเองเมื่อใจรู้สึกตัวฝากข้อคิดก่อนจบชีวิตจะวุ่นวายแค่ไหนโลกจะเปลี่ยนเร็วเพียงใดขอให้เรายังกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมารู้อยู่กับปัจจุบันขณะเพราะทุกครั้งที่รู้สึกตัวเรากำลังกลับบ้านกลับสู่ความสงบที่มีอยู่แล้วในใจขอเชิญทุกท่านเริ่มต้นง่ายๆวันนี้รู้สึกตัว1 ลมหายใจ1 ก้าว1 ขณะความสงบไม่ได้ไกลอย่างที่คิดเลยขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ